มาสูงได้ก็ขอทั้งหมดทั้งเซในคณะมันได้ก็ดีมาลาในได้ก็เขาไล่จากเอียบในเสียเฮ็ดพอนในคณะเฮ็ดพอนส่วนตัวเอาเมื่อคาเตรียมเอาก้อยในคณะเขาเมื่อคาเตรียมเจอก็ไล่ในคณะแล้วก็เฮ็ดออกมาพอนอันนึงในคณะเฮ็ดเจอเฮ็ดในคณะเพราะเขาก็มัดด้วยจำกันในคณะเจอดอนดาเจอเป็นหมดนั่นในคณะแล้วก็สังได้ก็เขาตั้งขึ้นมาพอนอันนึงเฮ็ดมาพอนอันนึงอันตัวเจ้าก็เฮ็ดออกมานั่นในได้ก็เขากว่าพื้นเพนเปิ้นแหละอันนั้นก็เจอเนินนาเจอห้างตัวเจ้าเก่าเจอเนินฟงตัวเจ้าเก่ามันก็เจอดีแอปดัตโตเสนอแอปดัตโตเสนอแอปคิมมาสเตอร์จังได๋เสนอแอปอันเฮาคาดัตโตแค่พาจังได๋ก็ไล่อยู่ในคณะ